กินข้าวไปแค่ครึ่งชั่วโมงแต่รู้สึกเหมือนว่ายังไม่ได้กินแบบนี้คุณเคยเป็นไหมคะฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนความอิ่มเมื่อทำงานช้าน้ำตาลในเลือดก็จะขึ้นเร็วตกเร็วร่างกายเลยสั่งให้หิวหรอกทั้งที่อาหารยังย่อยไม่ทันโดยเฉพาะคนที่กินของหวานของมันของทอดหรือถ้าคุณกินเร็วเกินไปฮอร์โมนก็จะพังง่ายมากเรามาดูวิธีแก้ง่ายๆกันค่ะ 1. เพิ่มโปรตีนตอนเช้าเช่นไข่ไก่2 ฟองหรือโยเกิร์ตโปรตีน 2. เดินหลังอาหาร10 นาทีเพื่อช่วยลดอินซูลิน 3. ดื่มน้ำก่อนกินอาหารทุกมื้อ 4. ลดน้ำตาลแค่วันละ 40% แค่นี้ก็เห็นผลแล้วค่ะหวานบอกได้เลยนะคะมันไม่ใช่เพราะคุณกินเยอะแต่ร่างกายของคุณกำลังสับสนและมันแก้ได้ค่ะใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เซฟคลิปไว้ดูเลยค่ะ